ขอนแก่น Let's go วันนี้พามางานเจ้าแมวเหมียวที่เซ็นทรัลขอนแก่น Cat in Wonderland เป็นงานที่เอาใจทาสแมวแบบสุดๆเลยค่ะในงานเนี่ยขนน้องแมวมามากกว่า20สายพันธุ์สามารถมาเล่นกับน้องได้ทั้งวันเลยส่วนใครที่มีน้องแมวอยู่ที่บ้านนะคะก็สามารถพาน้องมาเล่นที่ Cat Playground คอนโดแมวที่สูงที่สุดในประเทศไทยหรือจะพามาทำบัตรประชาชนแมวก็ได้นะคะในงานเนี่ยยังมีคุณหมอจากโรงพยาบาลสัตว์ดินน้ำมาให้คำปรึกษากันแบบฟรีๆเลยนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีโซนถ่ายรูปสติกเกอร์น้องแมวโซน DIY ทำของเล่นทำปลอกคอให้น้องได้ค่ะและสำหรับใครที่เป็นสายช็อปนะคะแค่ซื้อของในงานครบ300 บาทเนี่ยก็สามารถนำไปแลกคูปองเข้าคาเฟ่แมวฟรีได้เลยค่ะใครอยากจะมาเล่นกับน้องเหมียวสุดน่ารักแบบนี้นะคะก็มาได้ที่งาน Cat in Wonderland ชั้น 1 เซ็นทรัลขอนแก่นวันนี้ถึงวันที่ 9 กรกฎาคมค่ะ